สวัสดีครับวันนี้น้องของขวัญพาพี่กุยไปกินข้าวดินเนอร์นะครับใต้แสงจันทร์ที่ไม่มีเป็นใต้แสงดาวแทนแล้วกันอยู่ที่ร้านหัวเรือนะครับจังหวัดมหาสารคามน้องของขวัญไปที่ร้านนั้นหลายครั้งแล้วนะฮะครั้งที่สองหรือเปล่าเติม S ได้นะครับบรรยากาศดีครับเพลงน่าฟังแต่เสียดายครับนักร้องไม่สามารถร้องเพลงที่น้องของขวัญขอได้น้องคนอุตส่าห์จ่ายไป50 บาทเพื่อขอเพลงก่อนยาก่อนลานะครับเพลงก่อนลาแต่น้องคนออกเสียงรอลิงไม่ชัดก็จะเป็นก่อนยาจนนักร้องเขาหันมาถามผู้ใหญ่นะครับว่าเพลงอะไรกันแน่นะครับเพราะน้องคนไปบอกว่าขอเพลงก่อนยาค่ะนึกว่าประมาณว่าขอเพลงก่อนกินยาแต่มันไม่มีแต่สุดท้ายนักร้องเขาร้องไม่เป็นนะครับนี่น้องคนกำลังให้ทิปนักร้องนะครับแล้วก็ไปบอกว่าขอเพลงก่อนลานะฮะนี่เขาร้องไม่ได้เขาก็เลยจัดเพลงใหม่ให้น้องเขาขวัญนะครับเพลงนั้นก็คือนางไอของอ้ายนะครับบวกกับเพลงแม่ฮางมหาเสน่ห์นะครับนี่ตอนนี้น้องขวัญสัญญาเดือนหกสัญญาเดือนหกด้วยนะครับแล้วน้องขวัญก็เขินนะครับตอนนี้เนี่ยปิดตาไว้เนี่ยเขินมากๆเลยนะฮะนี่ดูพุงนะครับโปรดสังเกตที่พุงกินข้าวเยอะมากวันนี้ฮะนี่ครับนักร้องเขาก็เสียงดีครับแกงเนี้ยหลังจากที่เรากินข้าวอิ่มนะครับเนี่ยชวนพ่อมาห้องน้ำนะแล้วก็มาเล่นชิงช้าดูท่าทางการเล่นนะครับที่ไม่เหมือนใครนะฮะนอนเมบเอดเลดอยู่นะครับชิงช้านี่เป็นอะไรที่น้องคนชอบมากเลยนะครับตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่นะครับส่วนความดื้อเนี่ยก็เหมือนพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ก่อนเราไปกินข้าวแล้วก็ไปไหว้พระด้วยนะครับที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับพาพี่กุยไปไหว้พระน้องคนก็กวาดระฆังเรียบเลยนะครับ